ใครโบกมือขอให้ได้อีกสองเด้งแต่วันนี้ขอให้ได้สาธุครับผมเราจะนั่งนะครับผมฝากซื้อฝากเสียงว่าฝากเป็นดูเป็นเต่าดูเป็นลามือนี้นะครับที่องค์การเป็นนโยบายชาวพี่น้องบ้านท่าที่หลังสว่างแดนดินพี่น้องสกลนครครับผมกับขอบคุณทีมงานดีเจสุเกียรติทีมงานนะครับสารวิทยาแทนทีมงานผู้จัดการในวันนี้นะครับโดยเรามีอาคารตอนที่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแข่งเส้นรอบแข่งนั่งที่ทำอะไรกันกับมาทำให้ตามคำผมยืนยันองค์การสร้างไปงานน้อยโดยฉะนั้นสิ่งที่เราอยากทำเท่าที่เขาอยากสู้มาทำที่นี่ก็ฝากไว้เพียงสำหรับพี่น้องเพราะว่าสิไปท้ายน้องยิงคอนเสิร์ตน้องยิงแล้วกันพี่น้อง